สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับผม EP นี้นะครับก็จะพามาตรวจไล่นะครับตรวจไล่แล้วก็ตรวจซ่อมนะครับระบบการทำงานของเครื่องสำรองไฟนะครับเครื่องนี้นะครับผมได้เครื่องนี้จะมาด้วย2อาการนะครับ2อาการเสียนะครับแต่ว่าอาการแรกเนี่ยนะครับได้ซ่อมไปแล้วนะพอดีพี่เขามากับตัวเลยนะครับก็เลยพาตรวจซ่อมไล่อะไรเลยนะครับก็ถือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็จะเป็นregulator นะครับ7805ตัวนี้ระเบิดนะครับระเบิดไปเลยตัวนี้นะครับเนี่ย IC regulator นะครับ7805นะครับก็ระเบิดไปนะครับระเบิดนะครับแต่ว่าโชคดีมากนะครับตัวนี้คือ MCU นะครับ MCU เนี่ยก็จะเป็นแบบ Customize MCU นะครับก็จะเป็น IC เปล่ามาเขียนโปรแกรมใส่เข้ามาเป็น50 Hz แล้วก็บวกกับการ protection รอบด้านนะครับประมาณนั้นนะครับตัวจับกระแสเกินนะครับเกินไหมนะครับเกินก็ไปใส่ op amp op amp เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์นะครับเป็นไมโครชิปเป็นIC นะครับเปรียบเทียบนะครับบางตัวก็เปรียบเทียบสองเงื่อนไขนะครับสองเงื่อนไขเปรียบเทียบกันนะครับแรงดันเนี่ยเปรียบเทียบแรงดันกัน2เงื่อนไขเนี่ยถ้าเป็นจริงก็ออกเป็น1นะครับถ้าไม่เป็นจริงก็ออกเป็น0นะครับบางตัวก็อาจจะเปรียบเทียบได้เอาพุตเนี่ยได้4เงื่อนไขเลยโดยใช้8นะครับ8เงื่อนไขมาเปรียบเทียบกันเพื่อให้เหลือแค่4นะครับบางวงจรเนี่ยที่มีการใช้ IC พวก op amp เข้ามาเนี่ยนะครับมันจะทำให้ประหยัดสแต็กในโค้ดนะครับบางทีเนี่ยการเขียนโปรแกรมเนี่ยถ้าเราจะอ่านโปรแกรมทุกขาเลยนะครับมารวมกันนะอ่านโปรแกรมทุกขามารวมกันเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยสแต็กในโค้ดมันจะเยอะนะครับกว่ามันจะอ่านถึงสแต็กนั้นน่ะการทำงานมันจะวนลูปหลายรอบนะครับการใช้ op amp เข้ามาช่วยนะครับ op amp เป็นอุปกรณ์นะครับ op amp เนี่ยจะเปรียบเทียบแรงดันก่อนในสเต็ปแรกนะครับเพื่อประหยัดสแต็กในโค้ดนะครับการเขียนโปรแกรมชุดฝึก Arduino นะครับสัญญาณ High สัญญาณ Off นั่นแหละเป็นพื้นฐานของ PWM จับจุดดีๆเพื่อนๆสามารถต่อยอดได้ไกลมากนะครับฝึกเขียนคล็อกให้ได้นะฝึกเขียนการส่งแบบ Serial Data ให้ได้ฝึกเขียนการ On Off ให้ได้นะครับเราจะสร้าง MCU ที่ฉลาดหลักแหลมของเราได้นะครับเราทุกคนสามารถทำได้นะครับเครื่องนี้เป็น UPS นะครับที่มีการ Customize MCU มานะครับ MCU ตัวนี้ก็เป็น MCU ชนิดเดียวกันกับ Arduino Uno เลยนะครับขาทุกอย่างตรงกันเป๊ะๆนะครับตำแหน่งขาทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะๆนะครับตัวชิปตัวอะไรเนี่ยก็มีความคล้ายกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราฝึกเขียนโปรแกรม Arduino นะครับอย่างตัวอย่าง Arduino Uno เนี่ยตัวไมโครชิปเนี่ยเราสามารถแกะออกไปนะครับใส่กับเครื่องอื่นได้นะครับประมาณนั้นนะหมายถึงว่าตัว IC เนี่ยหลังจากที่เราทำการแฟลชแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถนำจับลงมานะครับมาใส่วงจรแบบนี้ได้เลยป้อนไฟ5 โวลต์เข้ามาเงื่อนไขครบมีคล็อกมีอะไรให้เขาพร้อมที่จะเดินระบบเลยนะครับประมาณนั้นนะครับนะการเขียนโปรแกรม Arduino นะครับต่อยอดได้ไกลมากเครื่องนี้เราเห็นเล็กๆแบบนี้จริงๆเป็น UPS ที่ไม่ได้ใหญ่เลยนะครับไม่ได้ใหญ่เลยเป็น UPS ที่เล็กที่สุดเท่าที่ผมเคยจับมาเลยนะครับแต่ว่าเขาทำกำลังได้ถึง400 วัตต์เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าผมก็พอดีผมอ่านเมนบอร์ดเขานะครับตอนที่เขาสร้างเมนบอร์ดตัวนี้มาเนี่ยเห็นไหมนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูเมนบอร์ดตัวนี้เห็นไหมครับมีการคอสตอมไมซ์มานะครับจากโรงงานเหมือนกับเขาทำเผื่อไว้นะครับตัวนี้นะ SMT V0.PCB เนี่ยน่าจะเป็นชื่อรุ่นเมนบอร์ด UPS ตัวนี้นะครับไม่สามารถระบุตัวของบริษัทผู้ผลิตได้นะครับหมายความว่าเขาก็ไม่ค่อยได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ตัวอย่างยี่ห้อ UPS นะครับก็ไม่ใช่ยี่ห้อที่เราคุ้นเคยกันเลยนะครับไม่ได้ติดปากติดตลาดเลยแต่ทำไมมันถึงอยู่ได้มาจนถึงปัจจุบันมีคนยังซ่อมใช้อยู่นะครับนั่นเพราะว่ามันมีระบบที่แอบ High Performance อยู่หรือมีระบบที่ชาญฉลาดอยู่นะครับผู้ผลิตเนี่ยบางเจ้าเนี่ยผู้ผลิต UPS เนี่ยก็จะเป็นระบบ Customize นะครับระบบ Customize ก็คือระบบที่เขาออกแบบเองนะครับเขาผลิตแผ่น PCB เองเขาวางคอมโพเนนต์เองเขาศึกษาระบบเองเขาสั่งหม้อแปลงมาเขาสามารถทำจำหน่ายได้ผมถอดขั้วแบตก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับพลิก UPS ยกตัวอย่างนะครับให้ดูนะครับลักษณะหม้อแปลงนะ
ให้ดูแบบนี้นะครับให้ดูแบบนี้นะครับลักษณะหม้อแปลง UPS เนี่ยนะครับก็จะเป็นในลักษณะของหม้อแปลงเราเรียกว่าหม้อแปลงความถี่ต่ำนะครับเป็นหม้อแปลงที่ใช้กระแสในการสร้างพลังงานนะครับไม่ได้เน้นใช้ความถี่นะครับตัวอย่างเช่นหม้อแปลงอยู่ในอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับยกตัวอย่างนะตัวนี้นะครับหม้อแปลงตัวนี้เป็นหม้อแปลงความถี่สูงนะครับใช้บูสต์ไฟ12โวลต์เป็นไฟ420โวลต์นะครับ DC นะครับในภาคบูสต์นะครับลักษณะเนี่ยหม้อแปลงเขาจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับตัวนี้นะครับแล้วเวลาการทำงานเนี่ยหม้อแปลงก็จะไม่ได้ร้อนเท่าตัวนี้นะหม้อแปลงความถี่ต่ำเนี่ยเป็นหม้อแปลงที่ใช้กระแสไฟฟ้าในการสร้างพลังงานนะครับเขาจึงออกแบบมาให้มีเหล็กครอบนะครับมีการระบายความร้อนนะครับชนิดของเส้นทองแดงเนี่ยก็จะมีความใหญ่นะครับจำนวนขดหลายรอบนะครับทุกอย่างเนี่ยใช้กระแสเมื่อไหร่ก็ตามอะไรก็ตามที่มีการใช้กระแสสูงจำไว้อยู่อย่างหนึ่งเลยว่ามันจะมีความร้อนมากนะครับกระแสสูงณช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยสะสมมากๆเนี่ยมันจะร้อนจะผิดกับหม้อแปลงที่ใช้เป็นหม้อแปลงความถี่สูงแบบเนี้ยเป็นหม้อแปลงที่ใช้ความถี่ในการสวิตช์การทำงานสูงหมายความว่า1ค่าเวลาใน1วินาทีเนี่ยสวิตช์ด้วย 46,000 ครั้งต่อวินาทีเวลาปิดเปิดเนี่ยก็แค่ 30% duty cycle นะครับแต่ละลูกคลื่นเนี่ยจะหนาแค่30แต่ว่าเวลาเขาสวิตช์เขาจะเร็วมากนะครับเร็วมาก 30% นะครับใน1วินาทีเนี่ยนะครับสามารถปิดเปิดได้ถึง 46,000 ครั้งตัวนี้จะไม่ร้อนนะครับหม้อแปลงความถี่สูงเนี่ยข้อดีของมันอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะไม่ร้อนแล้วก็ทนมากร้อนแต่เวลาทำงานเนี่ยเขาใช้ความถี่สูงการออกแบบอุปกรณ์มาเนี่ยนะครับจะต้องเขียนโปรแกรมที่มีความซับซ้อนประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าปลายทางผลลัพธ์เนี่ยก็จะมีความเนียนความสมูทนะครับสามารถดึงกำลังไฟฟ้าได้มากสามารถเปิดได้เป็นเวลาได้นานนะครับก็ยกตัวอย่างในอินเวอร์เตอร์นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องสำรองไฟชนิดหนึ่งนะครับตัวอย่างเช่นไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับเมื่อไฟการไฟฟ้าดับนะครับเขาจะสวิตช์แบตขึ้นไปเป็นไฟบ้านนะครับนี่คือลักษณะของหม้อแปลงความถี่สูงนะครับหม้อแปลงความถี่สูงข้อดีคือลูกจะเล็กนะครับลูกเล็กไม่ค่อยร้อนใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานนะครับนี่คือลักษณะนะหม้อแปลงความถี่ต่ำเนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับมันสามารถใช้งานแบบกลับด้านได้เลยโดยไม่ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับตัวอย่างเช่นตัวนี้เราเรียกว่า 7.2 โวลต์ 0 7.2 นะครับมันก็คือหม้อแปลง 14.4 โวลต์นะครับ 14.4 โวลต์เนี่ยใช้กับแบตเตอรี่ 14 โวลต์หรือแบต 12 โวลต์นั่นแหละนะครับภาวะ normal มันจะอยู่ที่ 12 โวลต์แต่ว่าเมื่อเวลามันชาร์จเต็มเนี่ยมันจะอยู่ 14 นะครับแบตตะกั่วกดนะครับตีไป 707 นะครับก็จะเป็นหม้อแปลง 14 โวลต์ตัวนี้เป็นหม้อแปลง 14 โวลต์เดี๋ยวรายละเอียดหม้อแปลงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปให้นะครับบางทีหม้อแปลงเขาจะมีความซับซ้อนประมาณนึงนะครับมันจะค่อนข้างที่จะเกินความเข้าใจไปสักเล็กน้อยนะครับหม้อแปลงแบบนี้นะครับ707เนี่ยนะครับเวลาไฟเข้าเนี่ยเขาจะไม่ได้เข้าทาง 7นะครับไม่ได้เข้าทาง 7เวลาไฟเข้าเนี่ยเขาจะเข้าทางขด0โวลต์นะครับขด0โวลต์ก็คือสายแดงเนี่ยเราอย่าไปมองว่าเป็น0โวลต์นะให้มองว่ามันก็คือหม้อแปลงตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีการจัดลำดับแยกทางกันนะครับแบบที่เวลาสวิตช์ไฟก็จะไปทางนี้1ด้านสวิตช์ครั้งที่1สวิตช์ครั้งที่2สวิตช์ครั้งที่3สวิตช์ครั้งที่4สวิตช์ครั้งที่5สวิตช์ครั้งที่6สวิตช์ครั้งที่7สวิตช์ครั้งที่8นึกภาพตามผมนะพอสวิตช์เนี่ยตรงนี้เกิดการสวิตช์ไหลครั้งที่1ไหลครั้งที่2ไหลครั้งที่3ไหลครั้งที่4ปลายทางเอาพุตฝั่งหม้อแปลงขาออกเนี่ยก็จะมีแรงดันไฟออกไปถ้ามีการสวิตช์1ครั้งทางฝั่งนี้นะด้วยแรงดันที่ประมาณ12 โวลต์นะครับ12 โวลต์12 โวลต์12 โวลต์ฝั่งปลายทางจะออก220แบบนี้เราเรียกว่าหม้อแปลงที่มีการทำขดมาให้ออก220 โวลต์นะครับมันจะผิดกับหม้อแปลงแบบนี้นะครับหม้อแปลงแบบนี้เวลาทำขดมาเนี่ยเขาจะทำขดมาไม่เยอะนะครับทำขดมาไม่เยอะนะครับให้มีการสวิตช์ด้วยความถี่สูงพอสวิตช์ด้วยความถี่สูงแรงดันจะสามารถออกได้ตามต้องการเนี่ยเราเรียกว่าหม้อแปลงความถี่สูงนะครับขดพวกนี้จะถูก define มาโดยเฉพาะบางทีเนี่ยมันก็อาจจะมีขนาดใหญ่ขึ้นบ้างนะครับแต่ก็จะไม่เกินกันมาก
นะครับจะผิดกับหม้อแปลงแบบนี้นะครับที่มีการใช้กระแสถ้าฉันสวิตช์ฝั่งนี้ด้วยแรงดัน12โวลต์นะครับกระแสที่เข้าไปได้100แอมป์นะครับ12โวลต์100แอมป์นะครับตรงนี้นะกินแบบ12โวลต์100แอมป์เข้าไปนะครับนั่นหมายความว่าขดลวดข้างในเนี้ยก็จะมีกระแสเดินผ่าน100แอมป์นะครับให้ท่านลองจินตนาการตามผมนะเมื่อกระแสเดินผ่าน100แอมป์เนี่ยนะครับที่แรงดัน12โวลต์นะหรือ24โวลต์ก็ได้นะครับ12โวลต์ก็ได้หรือ24ก็ได้มันผ่านเข้าไป100แอมป์เนี่ยเพื่อจะสร้างกำลังเอาท์พุตได้ 1,000 วัตต์ตามที่เป็น UPS ที่เป็น 1,000 วัตต์ 2,000 วัตต์นะแบบนั้นพวกขดลวดนะครับก็จะมีความร้อนสะสมสูงนะครับใช้ไปนานๆหม้อแปลงตัวเนี้ยนะครับมันจะไม่ทนนะครับหม้อแปลงจะเสียอาการเสียของหม้อแปลงแบบเนี้ยมันจะมีลักษณะอยู่ด้วยกัน2ลักษณะนะครับก็คือทองแดงละลายนะครับทองแดงละลายอยู่ด้านในนี่แหละนะครับแต่ว่าผมยังไม่เคยเปิดดูนะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะเปิดดูทองแดงละลายอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ขดลวดขาดอยู่ด้านในนะครับอย่าลืมว่าทองแดงเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับสายไฟเส้นหนึ่งถ้าทองแดงมีลักษณะเส้นน้อยนะครับทองแดงมีลักษณะเส้นน้อยเวลากระแส100แอมป์เดินผ่านเพื่อสร้างพลังงานเอาท์พุตที่ 1,000 วัตต์ทองแดงจะมีความร้อนมากUPS หรือเครื่องสำรองไฟนะที่เป็นสถาปัตยกรรม UPS นะครับควรจะเปิดได้ประมาณ 2-3 นาทีนะครับแล้วปิดเลยนะครับถ้ารู้ว่าไฟดับควรปิดนะยกเว้นถ้ามีงานสำคัญจริงๆถ้าไม่อยากปิดจะฝืนใจใช้ก็ได้แต่ถ้าเปิดเป็นเวลานานๆเนี่ยหม้อแปลงจะไหม้แล้วร้อนได้ถ้าเกิดเราฝืนใช้เนี่ยหม้อแปลงก็จะร้อนแล้วก็ไหม้ได้แล้วก็จะเสียได้นะครับจากนั้นก็จะทำให้ UPS เปิดไม่ติดเป็นหลายๆอาการเลยนะครับเริ่มมีการส่งเข้ามาแล้วนะครับยี่ห้อดังๆเลยยี่ห้อดังๆเลยล่ะนะครับยี่ห้อดังๆนะครับน่าจะเกิดจากการสื่อสารกับลูกค้าที่ผิดพลาดนะครับเหมือนอย่างที่ผมบอก UPS นะครับอย่าแข่งกันที่การรีดประจุเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการที่จะเปิดใช้งานเป็นเวลานานๆเวลาออฟไลน์นะจะเปิดใช้งาน15นาทีเนี่ยหม้อแปลงจะเสียได้นะครับระบบไดร์เนี่ยไม่เสียหรอกแต่หม้อแปลงเสียได้ก็อาจจะทำให้ระบบเมนบอร์ดเสียได้เหมือนกันนะครับประมาณนั้นนี่คือลักษณะของหม้อแปลงความถี่ต่ำบางทีเขาก็จะทำขดมาไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าลักษณะการทำงานเนี่ยก็จะคล้ายกันนะครับตัวนี้นะครับจะมีสายฟ้าออกมาด้วยนะครับสายฟ้าออกมา2สายนะครับอันนี้เราเรียกว่าขดชาร์จนะครับขดชาร์จของหม้อแปลงตัวนี้นะหม้อแปลงตัวอื่นก็ต้องเป็นแบบอื่นนะแต่หม้อแปลงตัวนี้นะครับเราเรียกว่าขดชาร์จขดตัวนี้จะออก19โวลต์เห็นไหมเขาคอสตอมไมซ์มาเป็น19เมื่อไหร่ก็ตามที่เอาหม้อแปลงตัวนี้นะครับไปต่อกับไฟบ้านลายกับนิวตันเข้าทางขาเข้าเลยไฟตรงนี้จะเหนี่ยวนำออกมาได้19โวลต์เราเอาตรงนี้19โวลต์ไปใช้งานได้เลยเราจะต้องมาเข้าบริดไดโอดเรกติฟายก่อนคัดกรองสัญญาณเป็นไฟฟ้ากระแสตรงจากนั้นเอาไปชาร์จแบตได้เลยหม้อแปลงแบบนี้นะครับเป็นหม้อแปลงที่เน้นใช้กระแสในการสร้างพลังงานนะครับไม่ได้ใช้ความถี่นะครับหม้อแปลงแบบนี้จะใช้ความถี่ในการสร้างพลังงานแต่ณหนึ่งช่วงเวลาที่เขาสับพลังงานเนี่ยเขาจะใช้กระแสในการเข้าไปแลกเปลี่ยนเนี่ยเป็นพลังงานอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้กระแสต่ำหม้อแปลงตัวนี้จริงๆเป็นหม้อแปลง12โวลต์ power supply นะแต่ว่าเวลาผมสวิตช์กลับด้านนะครับตัวอย่างเช่นตัวนี้เป็นไฟ220เข้ามานะครับตัวนี้เป็นไฟ high volt เข้ามานะครับฝั่งออกจะออก12แต่เวลาผมเอาไปใช้งานผมก็จะใช้ฝั่ง12โวลต์เนี่ยไปสวิตช์นะครับ12โวลต์ไปสวิตช์นะครับจากนั้นไฟตรงนี้จะออกมา220นะครับหรือ230โวลต์นะครับตอนที่ผมสวิตช์เนี่ยนะครับผมสวิตช์ที่46กิโลเฮิรตซ์หรือ 46,000 ครั้งต่อวินะครับก็จะได้กระแสออกมานะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับถือว่าตอบโจทย์การทำงานของผมนะครับแต่ว่าหม้อแปลงตัวนี้เขาไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มีการสวิตช์แบบกลับด้านนะครับมันจึงเกิดความถี่มีเสียงบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเราได้รู้นะครับว่าเจ้าหม้อแปลง power supply เนี่ยเราสามารถสวิตช์กลับด้านได้นะครับเราเอาหม้อแปลงทาง12โวลต์เนี่ยมาสวิตช์ฝั่งนี้จะออก220เลยนะครับแต่เมื่อทางนี้ใช้กระแสสูงมากตรงนี้จะต้องซัพพอร์ตกระแสทันตรงนี้จะต้องยัดกระแสเข้าไปให้ได้มากถึงกระแสจะออกทางนี้ด้วยนะครับหมายถึงจังหวะความถี่จะต้องเพิ่มมากขึ้นเป็น100กิโลเฮิรตซ์ได้100กิโลเฮิรตซ์ฝั่งนี้ก็จะทะลุทะลวงออกไป
นะครับเมื่อโหลดทางนี้กินกระแสสูงนะครับแรงดันก็จะเริ่มตกนะครับมันก็จะซัพพอร์ตกระแสได้ทันนะครับเป็นในเรื่องของการซัพพอร์ตกระแสถ้ากระแสขาเข้ามาเข้าน้อยนะครับความถี่น้อยตรงนี้ก็ออกกำลังงานน้อยใช้กระแสในการสวิตช์น้อยกำลังก็ออกน้อยนะครับใช้แรงดันในการสวิตช์น้อยก็ออกน้อยนะครับถ้าเราอยากได้ปลายทางมากเนี่ยเราจะต้องเพิ่มความถี่ในการสวิตช์เพิ่มดิวตี้ไซเคิลจัดมอสเฟตตัวใหญ่ๆเบิ่มๆสเปคดีๆจัดรูปแบบสวิตช์เป็นระบบแบบฟูลบริดจ์นะครับฟูลบริดจ์เนี่ยจะสวิตช์2ฝั่งเลยนะครับจะทำให้พลังงานออกไปได้เต็มที่เต็มกำลังจะผิดกับหม้อแปลงแบบนี้นะครับหม้อแปลงแบบนี้จะใช้ความถี่ต่ำ50 เฮิรตซ์ในการสวิตช์ครั้งที่1นะครับสวิตช์ครั้งที่2สวิตช์ครั้งที่3เนี่ยฝั่งออกก็จะเป็น220โวลต์เอาต์พุตเลยข้อเสียของหม้อแปลงแบบนี้นะครับเปิดได้ไม่นานนะครับแต่ถามว่ารุ่นที่เปิดได้นานอาจจะมีนะครับอาจจะมีแต่ก็ไม่ควรจะเปิดนานนะครับ UPS นะครับถ้าผู้ใช้ผู้ใช้หรือช่างเนี่ยนะครับใครขาย UPS อยู่นะครับสื่อสารกับลูกค้าให้ดีนะว่า UPS มีไว้เพื่อสำรองไฟเท่านั้นนะเพราะว่าหม้อแปลงมันเสียได้นะครับโอเคมันอยู่ในประกันเคลมได้ก็จริงนะครับแต่ว่าค่าจัดส่งในการส่งเคลมนะครับลูกค้าเป็นคนออกนะครับเสียค่าใช้จ่ายเสียคิวการใช้งานนะครับอาจจะต้องซื้อ UPS ตัวใหม่มาใช้งานเลยนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งาน UPS ที่ถูกวิธีนะครับให้สำรองไฟได้นิดหน่อยหมายความว่าถ้าใช้กับคอมถึง100 วัตต์นะสำรองไฟได้นาที2 นาทีแล้วปิดเครื่องเลยนะครับแต่ถ้าเปิดใช้งานกับโหลด20 วัตต์ที่เป็นหลอดไฟอาจจะเปิดได้นานนะครับอาจจะเปิดได้นานแต่ว่าควรจะเลือกซื้อ UPS ที่มีพัดลมระบายความร้อนหม้อแปลงด้วยนะครับซึ่งผู้ผลิตส่วนใหญ่เนี่ยใน UPS ราคาไม่แพงเนี่ยผู้ผลิตเขาจะไม่ได้ใส่พัดลมหม้อแปลงมาให้นะครับบางตัวถ้าเป็นพัดลมรุ่นที่มีพัดลมนะครับบางตัวนะจะต้องราคา 5,000 กว่าโอ้ก็ 5,000 กว่านี่ก็ครึ่งหมื่นนะครึ่งหมื่นเลยนะครับครึ่งหมื่นนะไม่ใช่เงินน้อยๆนะ UPS เก่าๆสามารถนำมาซ่อมใช้งานได้เลยนะครับถ้าเกิดหม้อแปลงไม่เสียนะวงจรข้างบนเนี่ยเขาทนมากนะครับวงจรข้างบนนะเขาทนมีระบบโปรเทคมีระบบอะไรรอบด้านเลยแต่ว่าไอตัวที่ไม่ทนนี่คือหม้อแปลงครับนะประมาณนั้นขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ